สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำข้อสอบแพท 7.4 EP ที่20ค่ะก่อนจะไปอ่านโจทย์เพื่อนๆลองกวาดตาดูช้อย A B C D ด้านล่างก่อนนะคะจะเห็นได้ว่ามันเป็นการที่จะให้เราเลือกคำเชื่อมลงไปเติมลงในช่องว่างอีกแล้วมาค่ะมาอ่านโจทย์กันเลยจุดๆๆหนูลี่สวยสีจุดๆๆเหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้อีกครั้งนึงนะคะจุดๆๆหนูลี่สวยสีจุดๆๆเหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้ไหนทุกคนมีคำไหนที่อ่านไม่ออกแปลไม่ได้ไหมเอ่ยคำศัพท์ค่อนข้างไม่ยากนะคะหนูลี่นะคะแปลว่าขยันพยายามสวยสีนะคะแปลว่าเรียนคำนี้เนี่ยน่าจะอ่านได้ได้แล้วพาร์ทหน้าก็คือขยันเรียนพาร์ทหลังนะคะเหนิงแปลว่าสามารถฉี่เต๋อนะคะก็คือแปลว่าได้รับห่าวแปลว่าดีแล้วก็เฉิงจี้นะคะสองตัวสุดท้ายอ่านว่าเฉิงจี้แปลว่าคะแนนแปลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งหนูลี่สวยสีขยันเรียนตั้งใจเรียนเหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้สามารถได้รับคะแนนดีมาแปลช้อยด้านล่างกันนะคะข้อ A อ่านว่าปู้จือเย่ปู้จือนะคะแปลว่าไม่เพียงแค่เย่ก็คือแปลว่าก็มาลองใส่กันปู้จือหนูลี่สวยสีไม่เพียงแค่ขยันเรียนไม่เพียงแค่ตั้งใจเรียนเย่เหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้ก็สามารถได้คะแนนดีได้ไหมทุกคนรู้สึกว่าข้อ A ได้ไหมมาข้อ B เบอร์นะคะอ่านว่าจื้อโยหนูลี่สวยสีมีเพียงแค่การตั้งใจเรียนสายเหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้ถึงจะสามารถได้รับคะแนนที่ดีได้สำหรับช้อยข้อ C นะคะจื่อเย่าฉายจื่อเย่ามีความหมายแปลว่าขอเพียงแค่ขอแค่ส่วนคำว่าฉายนะคะก็จะมีความหมายเหมือนกับในข้อ B เบิร์ดเลยก็คือถึงจะมาค่ะเรามาลองเอาข้อ C เนี่ยไปใส่ลงในช่องว่างกันจื่อเย่าหนูลี่สวยสีเพียงแค่ตั้งใจเรียนฉายเหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้ถึงจะสามารถได้รับคะแนนที่ดีได้ได้ไหมเนี่ยทุกคนคิดว่าข้อไหนได้ต่อไปนะคะก็เหลือช้อยข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อดีด็อกอ่านว่าจีฉือเย่จีฉือนะคะมีความหมายแปลว่าถึงแม้ว่าถ้าหากว่าส่วนเย่เนี่ยก็แปลว่าก็ตามปกติเลยมาค่ะมาลองเติมคำกันจีฉือหนูลี่สวยสีถ้าหากว่าตั้งใจเรียนเย่เหนิงฉี่เต๋อห่าวเฉิงจี้ก็สามารถได้รับคะแนนที่ดีได้ทุกคนคิดว่าข้อไหนถูกคือมันเหมือนจะได้หลายข้อมากเลยใช่ไหมแต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนกด stop วิดีโอแล้วก็ไปเลือกคำตอบที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องได้เลยค่ะมารีจะเฉลยแล้วนะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B bird นั่นเองจ้ามีเพียงแค่การตั้งใจเรียนถึงจะสามารถได้รับคะแนนที่ดีได้และเพื่อนๆคนไหนที่เจอคำศัพท์คำไหนที่อ่านไม่ออกแปลไม่ได้ก็ให้แคปหน้าจอนี้แล้วกลับไปท่องศัพท์กันเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย